의 전동차들을 도입을 함으로써 유지보수의 효율성과 비용을 절감을 할 수 있었습니다. ซึ่งถือว่ารถไฟอันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะครับเพราะทำหน้าที่เป็นมาตรฐานสำคัญนะครับหลังจากทำรถไฟนี้ได้แล้วหลังจากนั้นก็เวลาจะผลิตรถไฟคันใหม่หรือเวลาจะทำการบำรุงรักษาหรือเวลาจะประกอบชิ้นส่วนเนี่ยก็ทำตามรถไฟชุดนี้ที่ได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาครับ그리고 두 번째 성과물로 2002년에 최선을 보인 그 한국 고유기술로 개발한 350km급의 고속 열차입니다. 이 열차는 연구 개발을 시작한 지 6년 만에 시제차를 완성을 하였고 5년간의 성능 안정화와 시험 운전을 통해서 2010년부터 KTX 산천이라는 이름으로 상용 서비스를 시작하였습니다. และผลงานที่2ก็คือรถไฟความเร็วสูงนะครับที่มีความเร็วสูงถึง350กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับซึ่งหลังจากใช้เวลาในการทดลองเดินประมาณ5ปีนะครับแล้วก็หลังจากปี2010ก็ได้เริ่มให้บริการด้วยเป็นชื่อรถไฟว่า KTX 산천ครับ그리고 2005년에는 한국형 경량전철 시스템을 개발하였습니다. แล้วก็ในปี2005ก็ได้ทำรถไฟที่เรียกว่าLRT นะครับรถไฟเชิงเบานะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกในประเทศเกาหลีใต้ครับ 그리고 2007년에는 그 기존선을 빠른 속도로 달릴 수 있는 틸팅 트레인을 개발하였습니다. แล้วก็ในปี2007ก็ได้พัฒนารถไฟTTX นะครับเป็นรถไฟแบบใช้วิธีแบบ tilting นะครับก็คือเป็นวิธีที่ยังใช้รางรถไฟเดิมแต่ทำให้รถไฟวิ่งได้เร็วกว่าเดิมครับ 이 부분에서는 제가 말하면 딱 그것만 번역을 해주세요. 추가하지 말고. 그리고 2009년에는 철도와 도로의 장점을 결합한 바이모달 트램을 개발하였습니다. แล้วก็ในปี2009ก็ได้พัฒนารถไฟไบโมดาลนะครับซึ่งมีจุดแข็งของทางรถไฟและมีจุดแข็งของรถแท็กซี่ครับ그리고 2010년에는 도시형 중저속용 자기부상 열차를 개발하였습니다. และในปี2010ก็ได้พัฒนารถไฟที่ใช้รูปแบบหรือวิธีแมกเนตนะครับ 그리고 2011년에는 기존의 표준 전동차보다 더 성능이 업그레이드된 차세대 도시철도용 전동차를 개발하였습니다. และในปี2011ก็ได้อัปเกรดนะครับได้ทำรถไฟอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่สำหรับวิ่งภายในเมืองครับ 또한 2011년에는 그 한국형 프리캐스트 슬래브 트랙을 개발하였습니다. แล้วก็ในปี 2011 ก็ได้ทำรถไฟ PST นะครับก็คือรถไฟ Precast Slab Track ครับ 그리고 2012년에는 최고 속도 421.4km를 기록한 그 동력 분산형 고속 열차 시스템을 성공적으로 개발을 하였고 시험 운전을 거쳐서 지금 상용화를 기다리고 있습니다. และในปี 2012 ก็ได้ทำรถไฟความเร็วสูงถึง 427.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนี้กำลังจะเสร็จการทดลองนะครับก็กำลังจะเปิดให้บริการกับประชาชนทั่วไปครับ 그리고 2012년에는 그 전력 공급을 위한 전차선이 없는 배터리로 운행이 되는 무가선 트램을 개발하였습니다. แล้วก็ในปี 2012 ก็ได้ทำรถไฟแบบไวเลสนะครับหลายสายที่ใช้แบตเตอรี่เดินรถไฟได้ครับ 또한 2012년에 이것도 마찬가지로 전력 공급을 위한 시스템인데 위에 전차선으로 차량에 전력이 공급이 되는 것이 아니라 땅에서 차로 직접적으로 전력이 공급되는 무선 전력 공급 시스템을 세계 최초로 개발하였습니다. แล้วในปี 2012 นะครับได้ประดิษฐ์คิดค้นเป็นครั้งแรกในทั่วโลกเลยนะครับก็คือไม่ได้ใช้สายสำหรับให้ไฟฟ้ากับรถไฟนะครับแต่ใช้รางรถไฟที่ติดกับดินเลยนะครับติดกับพื้นเลยเพื่อให้ไฟฟ้ากับรถไฟครับ 그리고 2013년에는 한국에 그 발전된 IT 기술인 LTE 기술을 이용을 해서 무선으로 열차를 제어하는 무선 열차 제어 시스템을 개발하였습니다. แล้วก็ในปี 2013 ก็ได้ประดิษฐ์คิดค้นระบบการควบคุมรถไฟโดยใช้สัญญาณ LTE ก็คือเป็นสัญญาณก็คือใช้สัญญาณ 4G นะครับ
그리고 2013년에는 세계 최초로 400km급으로 지속적으로 달릴 수 있는 400km대역에서 지속적으로 달려도 문제가 없는 400km급용 전력 공급 카테너리 시스템을 독자적으로 개발하였습니다. แล้วก็ในปี 2013 ก็ได้พัฒนาระบบการให้ไฟฟ้าที่เรียกว่า catenary นะครับซึ่งช่วยให้รถไฟสามารถวิ่งได้โดยความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลายาวนานอย่างมีความเสถียรครับ 그리고 지금 2015년에는 궤도 위의 택시라고 할 수 있는 PRT 시스템을 개발하였습니다. แล้วก็ในปี 2015 นะครับก็ได้ทำรถไฟแบบ PRT ครับ 그리고 지금은 설계 속도 550km급의 초고속 자기부상 열차를 개발 중에 있고요. และตอนนี้เรากำลังพัฒนารถไฟที่ใช้ระบบแมกเนตนะครับที่มีความเร็วสูงถึง 550 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 그런데 자기부상 열차의 경우에는 자기부상 열차를 운영하기 위해서는 기존의 철도 선로를 이용할 수 없고 별도의 전용 선로를 건설을 해야 되기 때문에 막대한 비용 부담이 소요가 됩니다. 그래서 우리는 이러한 문제점을 해결하면서도 초고속의 운영 속도를 달성하기 위하여 기존의 선로, 고속 선로를 그대로 달릴 수 있는 신개념의 초고속 열차를 개발을 하고 있습니다. ครับแต่จริงๆถ้าพูดถึงรถไฟแบบแมกเนตใช่ไหมครับก็สามารถวิ่งได้โดยความเร็วสูงมากเหมือนกันแต่ปัญหาก็คือรถไฟแมกเนตเนี่ยไม่สามารถวิ่งได้บนรางรถไฟเดิมครับต้องเป็นรางรถไฟใหม่โดยเฉพาะสำหรับรถไฟแบบแมกเนตใช่ไหมครับ ดังนั้นทางสถาบัน KRI ก็ได้ประดิษฐ์คิดค้นรถไฟความเร็วสูงที่สูงเท่ากับรถไฟแบบแมกเนตได้โดยไม่ต้องใช้รางรถไฟใหม่นะครับก็สามารถวิ่งได้บนรางรถไฟแบบเดิมได้เลยครับ 그리고 철도의 안전도를 보다 향상시키기 위해서 실시간으로 철도의 위험 감지 요소들을 개발해서 사고를 예방하는 기술도 개발하고 있습니다. แล้วได้ทำระบบเฝ้าดูนะครับระบบสำหรับทำการมอนิเตอร์ความปลอดภัยของรถไฟแบบ real time ครับ 그리고 아까 말씀드렸듯이 그 시험과 연구 개발을 위한 장비들도 많이 개발을 해오고 있고요. นี่คืออย่างที่ได้กล่าวให้ทุกท่านทราบแล้วนะครับก็กำลังทำการ R&D สำหรับอุปกรณ์หรือเครื่องจักรที่เป็นชั้นนำในทั่วโลกหลายๆอย่างครับ 그리고 지금 현재는 그 실물 크기의 차량을 실내에서 실험할 수 있는 실물 시험 설비와 최고 속도 230km의 철도 전용 종합 시험 선로를 건설하고 있습니다. แล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการทดลองนะครับการทดลองด้วยรถไฟขนาดตัวจริงที่วิ่งบนรางรถไฟจริงๆนะครับแล้วก็กำลังทำรางรถไฟใหม่แบบพิเศษนะครับที่รถทุกคันสามารถวิ่งได้แบบความเร็วมากกว่า230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 지금까지 제가 그 한국의 철도 기술의 발전 이력에 대해서 설명을 드린 것은 결코 그 한국 철도 기술을 자랑하기 위한 것이 아닙니다. จริงๆที่เราได้แนะนำได้อธิบายความเป็นมาของการรถไฟเกาหลีไม่ได้อธิบายเพื่ออวดตัวว่าพวกเราเก่งมาขนาดนี้นะครับ 저는 그 오늘의 메인 주제인 기술 이전과 기술 자립의 중요성을 말씀드리기 위해서 한국의 철도 발전사를 말씀을 드렸습니다. คือเราอธิบายเพื่อเน้นความสำคัญในการมีเทคโนโลยีที่เป็นของพวกเราเองนะครับที่เป็นของตนเองครับ 앞에 제가 발표한 슬라이드에서 보셨듯이 제가 연도를 집어넣은 이유는 대부분의 그 새로운 기술들이 거의 그 1990년도 후반 그러니까 2000년 초반부터 2015년까지 약 15년에 걸쳐서 집중적으로 개발이 되어 왔습니다. ซึ่งเมื่อกี้เวลาอธิบายก็ได้แนะนำด้วยว่ารถไฟรุ่นไหนได้ท
ทำในปีอะไรใช่ไหมครับซึ่งสามารถบอกได้ว่าหลังจากปี 2000เป็นต้นนะครับก็ถึงแค่ใช้เวลาประมาณ 15 ปีเองครับได้พัฒนารถไฟแบบหลายรุ่นอย่างรวดเร็วมากครับ 예, 그것을 의미하는 것은 제가 아까 말씀드렸지만 1996년에 한국철도기술연구원이 설립이 되고 그때부터 정부의 강력한 주도하에 많은 예산과 시간을 집중적으로 투자하여 한국 철도 기술이 이 자립을 이루었기 때문에 가능한 일이라고 생각이 됩니다. ซึ่งจริงๆก่อนปี 2000 เนี่ยการพัฒนารถไฟใช้เวลานานมากครับแล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพแต่หลังจากปี 2000 ที่เราได้ตั้งสถาบัน KRLI แล้วก็รัฐบาลก็ได้ลงทุนทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายอย่างมีความตั้งใจสูงนะครับเกาหลีจึงสามารถพัฒนาการรถไฟของเกาหลีอย่างรวดเร็วมากตั้งแต่ปี 2000 ได้ครับ 우리가 고속철도를 도입을 하면서 확실한 충분한 기술 이전과 기술 자립을 위한 노력 없이 단순히 제품만 구매했다면은 오늘날과 같은 그 철도 기술의 발전은 결코 이룰 수 없었을 것입니다. ถ้าสมมุติเรามัวแต่ซื้อรถไฟมัวแต่ซื้อระบบมาโดยไม่พยายามที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของเราเองพวกเราคงไม่สามารถพัฒนาขึ้นได้เช่นนี้นะครับ 그만큼 그 한 나라의 철도 기술이 자립을 하기 위해서는 완벽한 기술 이전과 정부의 강력한 의지에 의한 집중적인 연구 개발이 수행되어야 할 필요가 있습니다. 그 예가 바로 한국이라고 말씀드리고 싶습니다. ความตั้งใจของรัฐบาลที่จะมีเทคโนโลยีการรถไฟของตนเองนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการพัฒนาการรถไฟแห่งชาติครับ 그럼 지금부터 그 한국의 기술 이전 경험에 대해서 말씀을 드리겠습니다. ต่อไปนี้ก็คือขอแนะนำเกี่ยวกับความเป็นมาในการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีของเกาหลีใต้ครับ 이 그림은 그 철도 기술 이전을 위한 어떻게 보면 이론적인 개념도라고 할 수 있는데요. 기술 이전에 있어서 가장 중요한 것은 기술을 받고자 하는 나라가 기술을 전수받고자 하는 나라가 전수받고자 하는 기술에 대한 이해도가 얼마나 있느냐가 매우 중요합니다. คืออันนี้เป็นแผนผังที่แสดงให้เห็นทฤษฎีเป็นพื้นฐานสำหรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับซึ่งด้านซ้ายมือสุดในสไลด์เนี่ยคือทุกท่านสามารถเห็นได้ว่าเวลาเราจะตั้งขอบเขตในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับแกนสำคัญก็คือความเข้าใจหรือความรู้ของผู้ถูกถ่ายทอดในปัจจุบันครับ 기술에 대한 이해도를 바탕으로 전수받고자 하는 기술을 선정을 하고 전수받고자 하는 기술을 어떻게 전수를 받을 것인지 전수 방법을 결정하게 됩니다. ซึ่งตามระดับความเข้าใจของผู้ที่จะได้รับการถ่ายทอดเนี่ยเราก็จะสามารถตั้งขอบเขตได้ว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีถึงขนาดไหนและโดยใช้วิธีอะไรบ้างครับ 그리고 기술을 제공하고자 하는 국가와의 협상을 거쳐서 기술 이전을 실행하게 됩니다. แล้วหลังจากได้ตั้งขอบเขตแล้วทั้งสองประเทศก็จะตกลงกันโดยตั้งขอบเขตอย่างชัดเจนว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีในด้านไหนบ้างครับ 그리고 이전된 기술의 기능과 기술 역량, 기술력 등을 그 운영과 또 새로운 기술 개발에 대한 필요성에 비추어 가지고 검토를 하고 다음에 그러니까 지속적인 평가를 통해서 새로운 기술을 그러니까 향후 기술을 위해서 새로운 기술을 개발할 것인지 아니면 또 다시 새로운 기술을 해외로부터 도입할 것인지 이를 결정하는 이런 그 순환적인 사이클을 가지게 됩니다. แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราหลังจากทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีเสร็จแล้วก็ทุกอย่างจบนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับหลังจากเราทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทบทวนนะครับว่าคุณสมบัติของผู้ได้รับการถ่ายทอดเนี่ยพอสมควรที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองต่อไปหรือว่ายังต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาเรื่องอื่นจากประเทศอื่นหรือประเทศเดิมหรือเปล่าซึ่งต้องมีการทบทวนแล้วต้องทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าทำการเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องพยายามจะพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองครับ
이것은 그렇지만 그 다분히 상당히 이론적인 그런 개념이라고 생각이 되고요. แต่จริงๆอันนี้เป็นทฤษฎีพื้นฐานที่เป็นพื้นฐานนะครับ 그 일반적으로 말해서 기술 이전을 위한 표준화된 모델은 없다고 할 수 있겠습니다. เพราะว่าเราสามารถบอกได้ว่าโดยทั่วไปแล้วในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยไม่มีมาตรฐานอะไรที่ตั้งได้เป็นแบบตายตัวนะครับ 아까도 말씀드렸듯이 그 기술 이전은 기술을 전수받고자 하는 전수자의 기술에 대한 이해 능력 그리고 투자의 규모 그리고 뿐만 아니라 어떤 기술을 어떤 수준으로 전수를 받고자 하느냐에 따라서 방법이 달라지게 됩니다. เพราะว่าขอบเขตในการถ่ายทอดเนี่ยสามารถแตกต่างกันไปได้ตามคุณสมบัติหรือความเข้าใจทางด้านอุตสาหกรรมของผู้ถูกถ่ายทอดและขึ้นอยู่กับทุนหรืองบประมาณของผู้ถูกถ่ายทอดได้ด้วยครับ 그러면 그 실제적으로 우리가 그 고철도를 도입하면서 경험했던 것들 중에 주요하게 이슈가 됐던 부분 어떤 식으로 진행이 되었나를 신뢰를 들어가면서 설명을 드리도록 하겠습니다. เดี๋ยวต่อไปจะยกตัวอย่างจริงๆนะครับที่เกาหลีได้เจออุปสรรคหรือเจออิชชูบางอย่างในการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศครับ 저희가 그 첫 번째 고민했던 것은 전체를 전수를 받을 것인가 아니면 핵심 기술에 대해서만 전수를 받을 것인가였습니다. ในตอนแรกที่เกาหลีใต้กำลังจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศใช่ไหมครับเกาหลีพยายามจะตัดสินใจว่าเราจะได้รับการถ่ายทอดในเทคโนโลยีทั้งหมดหรือทุกอย่างหรือว่าจะได้รับการถ่ายทอดในเฉพาะบางอย่างที่เป็นจุดสำคัญเท่านั้น 기본적으로 전체를 기술 이전 받고자 하는 경우에는 그 도입하고자 하는 기술에 대한 경험이 전혀 없을 때 어떤 분야에도 경험이 없을 때는 전체를 선택을 하게 됩니다. ถ้าในกรณีที่ผู้ถูกถ่ายทอดไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีความรู้เลยในเรื่องรถไฟก็มักจะต้องได้รับการถ่ายทอดในทั้งหมดหรือว่าเป็น total ครับ 그러나 그 도입하고자 하는 기술 분야 중에 일부에 대해서는 기술 도입 해외로부터의 기술 이전 없이 독자적으로 충분하게 구현이 가능하다고 판단이 되었을 때는 기술 이전의 효율성을 높인다. 무슨 말이냐면 우리가 필요로 하는 기술에 한정된 예산 안에서 집중적으로 기술 이전을 받기 위해서 일부분의 기술만 이전받는 코어 방식을 택하게 됩니다. แต่ถ้าในกรณีที่ประเทศที่จะได้รับการถ่ายทอดเนี่ยเขามีโครงสร้างพื้นฐานบ้างแล้วนะครับสำหรับการผลิตหรือสำหรับการประกอบหรือมีความรู้บางอย่างในเรื่องเทคโนโลยีเขาก็มักจะได้รับการถ่ายทอดโดยเฉพาะในเทคโนโลยีที่สำคัญจริงๆนะครับหรือว่าเป็นโคครับเพื่อที่จะเจาะจงกับการได้รับถ่ายทอดเรื่องเทคโนโลยีเท่านั้นครับ 그래서 결과적으로 한국은 코어 방식을 선택을 했는데 방금 말씀드렸듯이 우리 그 기술 이전을 위한 예산 그리고 핵심 기술에 대한 기술 이전에 좀 더 집중하기 위해서 코어 방식으로 최종적으로 선정하였습니다. ซึ่งสุดท้ายเกาหลีก็เลือกวิธีที่2นะครับตัดสินใจที่จะได้รับการถ่ายทอดในเรื่องแบบโคที่เป็นจุดสำคัญเท่านั้นเพื่อที่จะใช้งบประมาณที่มีข้อจำกัดในการได้รับการถ่ายทอดในเทคโนโลยีที่สำคัญจริงๆครับ 그때 당시 고속철도 운영을 위한 그 토목 엔지니어링이나 트랙을 포함한 토목 엔지니어링은 충분하게 우리의 기술로 건설하고 운영이 유지 보수가 가능하다고 생각을 했지만 차량과 신호통신, 전력 공급 시스템은 부족하다고 판단을 하였기 때문에 이 코어 시스템인 차량, 전력 공급, 그다음에 신호통신 시스템에 대해서만 기술 이전을 받기로 결정을 하였습니다. เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องซีวิลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรางรถไฟหรือระบบเรื่องโยธานะครับก็เราก็เห็นว่าเราก็มีคุณสมบัติพอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องรถไฟหรือเทคโนโลยีหรือระบบอนุสัญญาณหรือระบบอื่นๆสำหรับการเดินรถไฟเนี่ยเราเห็นความจำเป็นที่จะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่สำคัญมาจากต่างประเทศครับ
다음으로 저희가 고민을 했던 것은 어떤 방식으로 기술 이전을 받을 것인가에 대한 것이었습니다. แล้วหลังจากเราตัดสินใจเรื่องนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราพยายามจะตัดสินใจก็คือเราจะใช้วิธีการถ่ายทอดอะไรครับ 세 가지 경우에 대해서 이제 고려를 했는데요. 첫 번째 경우에는 그 연구 개발 없이 기술 이전만 받는 경우입니다. 이 경우는 향후에 소요되는 보다 발전된 기술을 개발하지 않고 단순히 해외에 있는 기존 기술만을 도입을 하겠다라고 한 경우에, 그러니까 해외에 있는 그 고철도 기술을 국내에서 제작하는 정도 수준만 기술 이전을 받겠다고 하는 경우입니다. คือจริงๆอย่างที่ทุกท่านเห็นในสไลด์นี้นะครับก็มีเคส1 2 3ใช่ไหมครับพูดถึงวิธีที่จะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับถ้าพูดถึงวิธีที่1นะครับเคส1ก็คือในกรณีที่ทำการได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเดียวโดยไม่มี R&D นะครับไม่มีการวิจัยหรือการศึกษาของตนเองนะครับก็คือแค่ซื้อเทคโนโลยีมาแล้วก็ไม่มีการ R&D ในภายหลังครับ 두 번째 경우는 단순히 한국에서 국내에서 제작을 하는 것이 아니라 해외에 팔 수 있는 사용권 라이선스를 가지고 국내 제작을 추진하기 위한 기술을 수입하는 것과 그리고 그 한국의 그러니까 국내에 전수받고자 하는 국가의 철도 산업을 발전시키기 위해서 공동 생산과 철도 산업 발전을 위한 철도 산업 발전을 위한 개발을 하고자 하는 경우에 적용되는 방법입니다. และวิธีที่2ก็คือทำการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยมี R&D นะครับแต่อันนี้ก็คือทำการ R&D ในภายหลังนะครับไม่ใช่ว่าทำการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ทำการ R&D แบบคู่ขนานไปนะครับอันนี้ก็คือต้องได้รับการเทคโนโลยีมาเรียบร้อยแล้วก็ค่อยได้ไลเซนส์สำหรับการทำ R&D ของตนเองสำหรับการผลิตพร้อมกับประเทศที่มาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เราเพื่อที่จะส่งออกไปที่ต่างประเทศในภายหลังด้วยครับ 그리고 그 이전받은 기술보다 보다 발전된 기술을 개발을 하기 위한 연구 개발은 별도로 추후에 수행하는 경우가 케이스 2라고 할 수 있겠습니다. แต่ยังไงขอเน้นว่าอันนี้เป็นกรณีที่ทำการ R&D ในภายหลังหลังจากได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าทำการคู่ขนานไปครับ 그 세 번째 경우는 두 번째 경우와 같지만 보다 발전된 기술을 개발하기 위한 연구 개발을 기술의 수입과 같은 시기에 병행해서 연구 개발을 수행하는 방법입니다. แต่เคส3หรือวิธีที่3นี่แหละที่จริงๆเป็นวิธีที่เหมาะดีที่สุดนะครับในกรณีที่ผู้ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยเขาต้องการได้รับการถ่ายทอดโดยทำการ R&D แบบคู่ขนานไปเลยนะครับไม่ได้รอให้การได้รับการถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็คือทำการได้รับการถ่ายทอดกับทำ R&D แบบคู่ขนานไปเลยครับ 해외로부터 그 기술을 수입할 결정할 당시 우리는 방금 말씀드린 세 가지의 경우를 놓고 많은 고민을 했고요. 결과적으로 두 번째 경우를 그때 당시에 선정을 했습니다. ซึ่งเกาหลีใต้ในตอนนั้นก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับที่จะตัดสินใจในเลือกวิธีนี้นะครับแต่สุดท้ายเกาหลีก็ได้เลือกวิธีที่2ครับ 즉 먼저 기술 사용권을 가지고 기술을 수입을 하고 향후에 추가적인 연구를 수행하는 방식을 선정을 하였는데요. 이때는 이러한 결정을 하게 된 배경에는 첫 번째 우리 한국은 보다 발전된 그 고속철도 기술을 가지기를 원했기 때문에 케이스 1은 일단 우선 배제를 시켰습니다. คือจริงๆแล้วคือเกาหลีใต้ก็เลือกวิธีที่2ใช่ไหมครับก็คือได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีก่อนแล้วก็ซื้อได้ไลเซนส์ไว้ก่อนเพื่อทำการ R&D ในอนาคตในภายหลังครับแต่ยังไงเกาหลีก็ไม่ได้เลือกวิธีที่1ครับเพราะว่า
เกาหลีใต้ก็ต้องการที่จะมีเทคโนโลยีของตนเองในอนาคตและต้องการที่จะส่งออกเทคโนโลยีนั้นให้กับต่างประเทศในอนาคตด้วยครับ 그리고 기술을 전수받기 위한 시간과 비용 또한 그 하나의 고려 요소였습니다. แล้วก็สาเหตุที่เลือกวิธีที่สองก็คือมีเรื่องของเวลาแล้วก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณด้วยครับ 그리고 그 우리의 결과적으로 보면 우리의 착각인 것이었는데 우리는 그때 그 부품과 고철도에 대한 부품과 시스템에 대한 그 제작 기술만을 전수를 받으면 우리 혼자 힘으로 충분하게 기술 자립을 이룰 수 있을 것이라고 생각을 했었습니다. คือจริงๆคือเกาหลีใต้ในตอนนั้นเข้าใจผิดในเรื่องที่ว่าเกาหลีใต้คิดว่าถ้าเราได้รับการถ่ายทอดในวิธีที่จะประกอบชิ้นส่วนหรือวิธีที่จะผลิตรถไฟแบบพื้นฐานเท่านั้นก็จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองในอนาคตได้ครับ 그리고 그때 당시 그 한국의 기술 수준이 해외로부터 그러니까 한국의 기술 수준이 보다 나은 기술을 개발하기 위한 역량이 부족하다고 생각을 했었습니다. แล้วก็ในตอนนั้นเกาหลีใต้ก็คิดว่าความสามารถหรือคุณสมบัติของเกาหลีใต้ก็ดีพอสมควรแล้วนะครับแต่จริงๆถือว่าปรากฏว่าเป็นความเข้าใจผิดครับ 간단하게 말씀드리면 보다 발전된 기술은 개발을 하고 싶었는데 시간과 비용이 충분하지 않았고 또 기술 이전에 대한 경험이 없었기 때문에 단순히 그 부품과 시스템의 제작 기술만으로 기술이 자립을 이룰 수 있었다는 일종의 착각과 그 다음에 우리가 충분하게 역량을 가지지 못했다라는 생각으로 먼저 기술을 도입을 하고 향후에 별도의 연구 개발을 수행하는 것으로 방향을 설정한 것입니다. ดังนั้นสุดท้ายเกาหลีก็เลือกวิธีที่สองโดยคิดเองว่าเกาหลีใต้ก็มีโครงสร้างพื้นฐานพอสมควรแล้วดังนั้นเราก็แค่ได้รับการถ่ายทอดในเรื่องวิธีการประกอบชิ้นส่วนและวิธีการผลิตรถไฟในบางอย่างก็จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองได้โดยยังไม่ต้องมีการ R&D ครับ 이것은 그때 당시의 결정이었습니다. 중간에 약간의 정책 변화가 생깁니다. ซึ่งจริงๆตอนนั้นก็โดยความเข้าใจผิดและโดยข้อจำกัดในเรื่องเวลาและก็เรื่องงบประมาณเกาหลีใต้จึงเลือกวิธีที่สองครับ 그래서 이러한 그 기술 이전의 항목과 기술 이전의 방법에 근거하여 우리는 제안 요구서에 다음과 같은 내용들을 담았습니다. RFP에 다음과 같은 내용들. แล้วก็โดยที่เกาหลีได้เลือกวิธีที่สองครับเกาหลีใต้ก็ได้ทำ RFP นะครับเพื่อที่จะเสนอกับประเทศที่จะเสนอการถ่ายทอดเทคโนโลยีกับเกาหลีใต้ครับ 아까 말씀드린 그 차량 기술 등 코어 시스템을 정의를 하였고 우리가 이전받고자 하는 기술의 목표를 운행 속도 오퍼레이션 스피드 300km/h로 설정을 하였습니다. ก็ RFP หรือว่าเงื่อนไขสำหรับผู้เสนอราคานะครับก็มีเรื่อง core system นะครับเรื่องระบบที่เป็นพื้นฐานแล้วก็ประเทศไหนที่จะเข้ามาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เกาหลีเนี่ยต้องช่วยให้พวกเรามีรถไฟที่ความร็วสูงถึง300 km/hครับ 그리고 최신의 기술을 이전해 줄 것과 제3국의 기술을 팔 수 있는 권리를 획득하는 것을 담았습니다. แล้วก็มีเงื่อนไขที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอีกสองเรื่องว่าประเทศที่จะมาถ่ายทอดเนี่ยเขาต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดในทั่วโลกแล้วก็ต้องแน่นอนว่าเขาจะให้พวกเรามีสิทธิ์ที่จะขายหรือส่งออกเทคโนโลยีนี้ให้กับประเทศที่3ในอนาคตด้วยครับ 그리고 마지막으로 주요하게 생각을 했던 것이 우리 그 도시철도 시스템 도입 당시에 부품 공급이 원활하지 못했고 못한 것 때문에 유지보수에 상당히 애로를 겪은 아픈 기억 때문에
국산화의 비율을 높일 것을 국산화의 비율을 가능한 한 높게 제시해 줄 것을 요청했습니다. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเนื่องจากในสมัยนั้นนะครับเกาหลีมีปัญหาในเรื่องการผลิตรถไฟเมโทรไลน์ของตนเองนะครับซึ่งตอนนั้นการผลิตชิ้นส่วนในเกาหลียังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งว่าประเทศนั้นต้องเข้ามาช่วยให้พวกเราสามารถทำการ localize ในเรื่องการประกอบชิ้นส่วนหรือผลิตชิ้นส่วนภายในประเทศครับ 그리고 그때 당시 그 300km급의 고속철도를 운영을 하고 있고 또 그 고속철도 기술을 해외에 팔고자 했던 그 프랑스, 독일, 일본에 제안 요청서를 보내고 비딩에 참여해 줄 것을 요청했습니다. แล้วสุดท้าย RFP ที่เกาหลีใต้ทำขึ้นมาเนี่ยประเทศที่เสนอราคามาก็คือมี3ประเทศนะครับก็คือประเทศฝรั่งเศสเยอรมันและก็ญี่ปุ่นครับ 사실 한국은 그때 그 지금 현재 KTX와 같은 동력 집중식이 아니라 동력 분산식 시스템을 도입을 하기를 희망을 했었습니다. 그때 이제 동력 분산식 시스템은 일본은 동력 분산식 시스템을 운영을 하고 있었는데 일본은 그 기술 이전에 대해서 상당히 부정적인 그 견해를 밝혀왔고 결국 우리는 그 프랑스의 기술을 도입했습니다. คือจริงๆแล้วเทคโนโลยีสำคัญที่เกาหลีอยากจะได้รับการถ่ายทอดก็คือวิธีที่จะแบ่งพลังหรือแบ่งไฟฟ้ากับรถไฟทุกคันนะครับอย่างสมมุติรถไฟ1ชุดมี8คันใช่ไหมครับเราอยากจะมีเทคโนโลยีที่จะสามารถแบ่งไฟฟ้าให้แต่ละคันนะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยในตอนนั้นเขาลังเลที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ให้กับเกาหลีใต้เพราะเขากลัวว่าเกาหลีใต้ในอนาคตอาจจะเป็นคู่แข่งของเขาก็ได้แต่ถ้าเป็นฝรั่งเศสเขาไม่ลังเลเขายินดีบอกว่ายินดีที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ให้กับพวกเราครับ 이것은 그 프랑스와의 협상 결과인데요. 예외 없는 기술 이전 그리고 그 생산 비용 대비 50% 이상의 현지화 그리고 그러니까 기술을 공유받는 전수받는 한국의 한국 측 전수자에 대한 기술 지도 그러니까 기술 지도를 확실하게 하는 것. 그 다음에 만약 그 현지화를 위한 목표를 달성을 하지 못했을 때는 실패 비용으로 전체 비용의 20%를 페널티로 내는 것. 그리고 해외의 시장에 팔 수 있는 권리를 획득하는 것으로 협상 결과가 정리되었습니다. ดังนั้นสุดท้ายเราก็ได้เลือกประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็สไลด์นี้ก็คือเงื่อนไขสำคัญที่พวกเราได้ตกลงกับฝรั่งเศสนะครับหนึ่งก็คือฝรั่งเศสต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับแม้แต่เรื่องเล็กน้อยทั้งหมดเขาต้องให้เทคโนโลยีทั้งหมดกับพวกเรานะครับแล้วอีกเรื่องนึงข้อที่2ที่สำคัญก็คือหลังจากเขาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้พวกเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาต้องช่วยให้พวกเราสามารถทำการ localize ในเรื่องการผลิตชิ้นส่วนหรือส่วนอื่นๆที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับ localize หมายถึงว่าเขาต้องจัดให้พวกเราสามารถผลิตชิ้นส่วนในภายในประเทศของเราเองนะครับโดยไม่ต้องนำเข้าจากเขามากถึงอัตรา 50% นะครับเขาต้องช่วยให้พวกเราอย่างน้อย 50% เนี่ยเราต้องผลิตภายในประเทศเรานะครับแล้วก็เขาก็ต้องช่วยบริหารจัดการและดูแลการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเต็มที่แล้วถ้าสมมุติเขาล้มเหลวในการช่วยให้พวกเราสามารถทำการ localize 50% ในภายในประเทศเราเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าปรับ 20% ของ volume ทั้งหมดนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาก็ต้องให้สิทธิ์แก่พวกเราที่จะสามารถส่งออกเทคโนโลยีของเขาให้กับประเทศที่3ได้ครับ 그럼 지금부터는 그 프랑스로부터 기술 이전 받은 경험에 대해서 좀 더 자세하게 설명드리겠습니다. งั้นต่อไปขออธิบายอย่างละเอียด
ขึ้นว่าเราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องอะไรบ้างครับ 우리는 그 아까 말했던 차량 기술이나 신호통신 기술, 전력 공급 기술 등 코어 기술에 있어서 각각의 코어 기술에 있어서 설계, 제작, 조립에서부터 유지 보수까지의 모든 분야에 대해서 각각의 코어 기술별로 개별적인 계약을 수행하는 방식으로 일단 기술 이전을 받았습니다. คือจริงๆสาระสำคัญในการทำสัญญาเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็คือในแต่ละด้านที่สำคัญในเรื่อง core system นะครับไม่ว่าจะเป็นออกแบบหรือผลิตนะครับหรือประกอบหรือทดลองถึงติดตั้งแล้วก็ถึงเดินจริงๆนะครับก็เราทำสัญญาในแต่ละข้อนะครับไม่ใช่ว่าเราทำสัญญาฉบับหนึ่งแล้วก็ฉบับหนึ่งจะครอบคลุมถึงทุกข้อไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราได้ทำสัญญาในแต่ละข้อเลยนะครับ 사실 그 전에 한국 정부는 기술 이전을 총괄하기 위한 조직을 우선적으로 설립을 하였는데요. 그것은 바로 한국고속철도 건설공단을 먼저 이렇게 한국고속철도 건설공단을 먼저 설립을 하고 그 한국고속철도 건설공단이 기술 이전에 대한 총괄 책임과 권한을 가질 수 있도록 하였습니다. ครับคือก่อนที่เราจะทำการถ่ายทอดหรือทำสัญญากับฝรั่งเศสเรียบร้อยนะครับเราได้ตั้งองค์การหนึ่งนะครับองค์การชื่อ KHSRCA นะครับก็คือกรมส่งเสริมการรถไฟความเร็วสูงแห่งชาติเกาหลีนะครับคือในทุกข้อที่เราจะทำสัญญากับทางฝรั่งเศสเนี่ยทางกรมนี้ก็จะพิจารณาอย่างละเอียดมากแล้วก็ทางกรมนี้ก็จะต้องอนุมัติให้ก่อนถึงจะสามารถทำสัญญาในแต่ละข้อได้ครับ 한국고속철도 건설공단은 향후에 고속철도의 도입과 운영을 위한 기관이었기 때문에 고속철도 건설공단 자체가 기술 전수자였고 또한 고속철도공단을 통해서 개별 기업과 기업 간에 일어나는 기술 이전 계약을 승인하고 검토하고 감독하는 그런 권한을 가지고 있었습니다. เพราะว่าเพื่อมีประสิทธิภาพนะครับกรม KHSRCA ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วในอนาคตองค์การนี้จะได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีนั้นให้กับองค์การอื่นๆหรือบริษัทอื่นๆในอนาคตด้วยครับ 그리고 그 기술 전수자가 충분한 그 역량과 시설을 가지지 않는 경우에는 기술을 전수받지 못하도록 기술 전수자에 대한 퀄리티 컨트롤을 했습니다. คือแล้วก็ KHSRCA ในตอนนั้นทำหน้าที่ในการเลือกบริษัทด้วยนะครับเลือกบริษัทที่จะได้รับการถ่ายทอดในเทคโนโลยีแต่ละข้อหรือแต่ละด้านที่สำคัญนะครับว่าถ้าบริษัทนั้นไม่ค่อยมีคุณสมบัติทางกรมนี้ก็จะยกเลิกหรือไม่เลือกนะครับสุดท้ายก็ต้องเลือกบริษัทที่มีคุณสมบัติและมีขนาดพอสมควรจริงๆครับ 기술 이전의 방법은 그 기술 관련 문서의 전달, 그 종사하는 인력에 대한 교육 훈련, 그 다음에 그러니까 국내에서 자체적으로 생산을 위한 국내에서의 조립 생산을 위한 기술 지원 등 세 가지 분야로 나누어서 진행되었습니다. คือการถ่ายทอดในครั้งนั้นมีช่องทาง3ช่องทางนะครับหนึ่งก็คือทางด้านเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนผังเรื่องแผนเรื่องคู่มืออื่นๆที่เป็นเอกสารนะครับสองก็คือเรื่องเทรนนิ่งนะครับเรื่องการฝึกอบรมบุคลากรให้เป็นผู้เชี่ยวชาญกับพวกวิศวกรหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆนะครับสามก็คือเรื่องการสนับสนุนทางด้านเทคนิคครับ 이것은 그 고철도 건설에서 계획을 했던 그 기술 이전의 절차입니다. แล้วก็ต่อไปนี้เป็นกระบวนการในการที่กรม KHSRCA ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากฝรั่งเศสครับ
먼저 그 해당 그 핵심 기술별로 기술 제공자와 기술 전수자 간의 기술 이전을 위한 종합 계획을 수립하고 기술 이전 계약서를 작성하여 공단의 승인을 얻고 기술 이전 계약을 체결을 합니다. คือตอนแรกก็จะทำทางผู้ถ่ายทอดกับผู้ถูกถ่ายทอดก็จะตกลงในหัวข้อสำคัญในเรื่องใหญ่ๆเป็นภาพรวมนะครับทำเป็นร่างสัญญาแล้วก็หลังจากได้รับการอนุมัติจาก KHSRCA ก็จะทำเซ็นสัญญากันครับ 구체적인 그 기술 이전에 대한 방법, 그다음에 교육 훈련 방법 등을 공단으로부터 승인 또는 검토를 받고 기술 이전을 시행을 하게 되는데 이때는 공단이 제대로 기술이 이전이 되고 있는지 등에 대해서 감독을 하는 방식으로 진행이 되었습니다. แล้วก็หลังจากทำร่างสัญญาเรียบร้อยแล้วทำไม่ว่าจะเป็น Master Plan หรือทำ Action Plan ที่ลงละเอียดนะครับทั้งสองอย่างก็ต้องได้รับการอนุมัติจากกรมนะครับแล้วหลังจากเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเวลาดำเนินการฝึกอบรมนะครับทางกรมก็จะทบทวนและเฝ้าดูว่ากำลังจัดการเทรนนิ่งอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ครับ 아까도 말씀드렸지만 그 한국고속철도 건설공단은 감독기관이고 집행기관이기도 하지만 그 자체가 전수기관이기도 하였습니다. 그래서 공단에는 그 시스템, 그 핵심 기술에 대한 시스템 엔지니어링에 필요한 지식들, 그 다음에 코어 기술과 난코어 기술 간의 시스템 인터페이스를 위한 기술, 그 다음에 관리 감독을 위한 기술, 연구 개발을 위한 조직 구성에 관한 지식 등을 프랑스로부터 전수를 받았습니다. ซึ่งสไลด์นี้อธิบายถึงหน้าที่ของกรม KHSRCA นะครับอย่างที่ได้เรียนให้ทุกท่านทราบเมื่อกี้ครับคือกรมนี้ก็ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการถ่ายทอดและการดูแลการถ่ายทอดด้วยแต่ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดในอนาคตด้วยนะครับก็หลังจากได้รับการถ่ายทอดจากฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วสำหรับองค์การหรือหน่วยงานอื่นๆที่เขาอยากได้รับการถ่ายทอดในอนาคตทางกรมนี้ก็จะใช้ความรู้หรือใช้ข้อมูลต่างๆที่ได้มาจากการได้รับการถ่ายทอดเนี่ยก็จะถ่ายทอดให้องค์การอื่นด้วยครับ 그리고 그 제작을 담당하는 회사에는 각각의 코어 기술별로 설계에서부터 제작 시험 평가까지의 기술들이 케이스 바이 케이스로 전수가 되었습니다. แล้วก็เราก็มีการเลือกบริษัทใน3เรื่องนะครับ3เรื่องที่อย่างที่ทุกท่านเห็นในสไลด์นี้นะครับเราก็จะพยายามเลือกบริษัทที่เหมาะที่สุดในแต่ละด้านครับ 그리고 기술 그 종사자들에 대한 교육을 위해서는 보시는 바와 같은 그 교육의 종류의 구분, 그다음에 어떻게 교육을 받을 것인가에 대한 상세한 계획하에 이루어졌으며 일부 엔지니어들은 프랑스 현장에 프랑스에 직접 가서 몇 개월 동안 또는 1년 또는 몇 개월 또는 몇 년 동안 프랑스에서 직접 머물면서 그쪽 기술자들로부터 실무 지식을 전수를 받았습니다. อันนี้เป็นตารางที่ให้เห็นถึงขนาดของการเทรนนิ่งในตอนนั้นนะครับก็มีจำนวนของผู้ได้รับการเทรนนิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น10 14 20นะครับแล้วก็มีระยะเวลาในสัปดาห์ที่เขาได้รับการถ่ายทอดนะครับก็มีทางผู้เชี่ยวชาญที่ในบางทีเขาก็ไปฝรั่งเศสเป็นกี่เดือนก็มีหรือบางคนก็ไปอยู่1ปีหรือหลายปีด้วยนะครับซึ่งในแต่ละด้านที่เกี่ยวข้องเนี่ยพวกผู้เชี่ยวชาญหรือวิศวกรในเกาหลีก็ได้รับการถ่ายทอดอย่างครบถ้วนหรือครบวงจรในทุกด้านครับ 사실 한국은 그 프랑스와 그 고철도 도입 계약을 전체 46편성을 도입하기로 계약을 하였고 그 중에서 12편성은 프랑스 현지에서 제작을 한 후 한국으로 운송이 되고 나머지 34편성은 한국에서 직접 생산하여 조립하는 것으로 계약을 하였습니다.
ซึ่งจริงๆในตอนนั้นฝรั่งเศสกับเกาหลีใต้ตกลงกันว่าในการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยเราผลิตรถไฟทั้งหมด46ชุดนะครับรถไฟทั้งหมด46ชุดซึ่งรถไฟ12ชุดเราก็ผลิตในฝรั่งเศสแล้วอีก34ชุดก็ผลิตในเกาหลีใต้เองนะครับ 그래서 그 프랑스에 가선 기술 교육을 받은 엔지니어들은 한국에 돌아와서 나머지 34편성을 국내에서 제작하는데 중요한 역할을 수행을 했고 기술 지원에 대한 계약에 근거해서 프랑스 엔지니어들이 한국으로 파견이 되어서 34편성의 차량을 제작하는 동안 기술 감독과 도움을 주는 역할을 수행을 하였습니다. คือหลังจากได้ทำการผลิตรถไฟ12ชุดที่ฝรั่งเศสแล้วก็นำเข้ามาที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ทุกท่านเห็นได้ใช่ไหมครับว่าสำหรับ34ชุดที่จะผลิตในเกาหลีเนี่ยทั้งวิศวกรคนเกาหลีที่ได้รับการฝึกอบรมที่ฝรั่งเศสกลับมาที่เกาหลีแล้วก็ร่วมมือกับที่คนที่เป็นคนฝรั่งตัวสูงในภาพนี้เป็นคนฝรั่งเศสนะครับที่ช่วยการผลิตในเกาหลีใต้เพื่อผลิตรถไฟอีก34ชุดครับ 이러한 일련의 과정을 통하여 한국은 국내에서 조립 생산이 가능한 정도의 기술을 이전을 받았다고 생각이 되며 이 표에서 보는 바와 같이 우리가 목표했던 것들을 전부 다 달성하는 그런 결과를 이루었다고 생각이 됩니다. ซึ่งหลังจากการถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถือว่าเราสามารถผลิตชุดรถไฟได้โดยตนเองแล้วนะครับแล้วก็ทั้ง3เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือเรื่องบุคลากรหรือเรื่องเทคนิคเนี่ยเราได้ตั้งบรรลุเป้าหมายมากกว่าที่เราได้ตั้งไว้นะครับมากกว่า 100% เลยใช่ไหมครับ 100% 106 115ก็ตั้งแต่วางแผนถึงผลิตแล้วก็ประกอบก็เราสามารถทำได้โดยตนเองแล้วครับ 비교적 성공적으로 기술 이전이 이루어졌다고 생각이 되지만 우리는 이러한 기술 이전 과정에서 몇 가지 문제점을 발견할 수 있었습니다. แต่หลังจากการถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายังเจอปัญหาหลายอย่างนะครับ 처음부터 제작에 오리엔티드 된 기술 이전의 계획은 향후 우리의 독자적인 기술을 발전하기에는 부족하다는 것을 알 수가 있었고요. 그 다음에 한국이 그때 당시 충분한 역량을 기술의 전수를 위한 충분한 역량을 가지지 못했기 때문에 우리가 이해하는 설계와 해석 기술에 대한 이해도가 그렇게 이해도가 부족했고 그다음에 실제적인 노하우 예를 들면 차량 제어를 위한 시스템의 소스 코드나 알고리즘 같은 것들은 우리가 기술 이전을 받지를 못했습니다. คือเนื่องจากว่าอย่างที่ได้เรียนให้ทุกท่านทราบเมื่อกี้นะครับคือเราเลือกวิธีที่2ใช่ไหมครับซึ่งเราไม่ได้ทำการวิจัยและการศึกษาพร้อมกับการได้รับการถ่ายทอดนะครับซึ่งหลังจากเราได้รับการถ่ายทอดเรียบร้อยแล้วยังขาดระดับหรือคุณภาพในการใช้เทคโนโลยีนะครับเพราะว่าในเรื่องการออกแบบหรือเรื่องในเรื่องการประกอบเนี่ยเราพอทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าจะพูดถึงความเป็นผู้นำในทั่วโลกนะครับเรายังไม่ถึงระดับที่จะสามารถเป็นผู้นำในทั่วโลกหรือยังไม่ถึงขั้นที่จะสามารถผลิตรถไฟที่เป็นสิ่งขึ้นชื่อในทั่วโลกได้นะครับเพราะว่าเรายังขาดความเข้าใจแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือทางฝรั่งเศสเขาไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเรื่องวิธีการจัดหรือวิธีการออกแบบโปรแกรมนะครับเรื่องโปรแกรมแบบซอฟต์แวร์สำหรับการควบคุมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัลกอริทึมด้วยนะครับอัลกอริทึมสำหรับทำโปรแกรมสำหรับการทำรถไฟที่ความเร็วสูงที่สามารถส่งออกถึงทั่วโลกได้เรายังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าฝรั่งเศสไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างให้เราครับ
즉 국내에서 조립 생산할 수 있는 정도의 기술은 이전을 받았지만 우리가 처음에 예상했듯이 조립 생산의 기술만 이전받아도 기술 자립이 가능하지가 않다는 것을 알 수가 있었습니다. เพราะว่าหลังจากเราได้รับการถ่ายทอดแล้วถ้าเป็นเรื่องประกอบชิ้นส่วนหรือผลิตรถไฟทำได้แล้วแต่มันเป็นคนละเรื่องกับเทคโนโลยีที่เราจะพัฒนาขึ้นได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ 그리고 또한 이러한 과정을 통해서 기술 이전은 하나의 이벤트가 아니라 연속적인 과정의 하나로 이해되어야 할 것이며 단순한 기술 문서의 전달을 확실하게 전달받거나 또는 기술에 대한 교육을 받는 것으로는 충분한 기술 이전이 이루어질 수 없다는 것을 알게 되었습니다. เพราะว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีมันไม่ใช่แค่อีเวนต์ครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในแค่ครั้งหนึ่งแต่มันต้องเป็นวงเวียนใหญ่ที่ต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยมีการทบทวนเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่การผลิตชิ้นส่วนและการผลิตรถไฟเท่านั้นยังไม่สามารถช่วยให้พวกเราเป็นผู้ที่มีถือเทคโนโลยีที่จะสามารถส่งออกถึงต่างประเทศได้ครับ 그리고 무엇보다도 사실 향후 기술 개발의 핵심이 되는 기술 노하우에 대해서는 운이 좋은 회사는 점수받고 운이 나쁜 회사는 점수를 못 받았는데 그것은 가장 기본적으로 상호 간의 신뢰에 근거한 인간적인 관계에 의해서 이루어진다는 것을 알게 되었습니다. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงนั้นเราก็ไม่ค่อยมีองค์ความรู้ในการเลือกบริษัทที่จะร่วมมือกันในการถ่ายทอดการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งในตอนนั้นก็ผิดพลาดในบางเรื่องในการเลือกบางบริษัทด้วยครับ 그래서 우리가 기술 이전 과정들을 통해서 얻은 교훈을 말씀드리면 기술 자립을 하기 위해서는 연구 개발이 반드시 수행되어야 한다는 것과 ดังนั้นบทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากการถ่ายทอดในครั้งนั้นก็คือหนึ่งก็คือเราต้องทำการ R&D พร้อมกับการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ 고철도 기술의 성공적인 개발을 위해서는 시스템 엔지니어링에 대한 이해가 필수적이다. แล้วก็ต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนในเรื่อง System Engineering ด้วยครับ 그리고 철도의 전체 시스템에 대한 이해 없이는 결코 기술 자립이 불가능하다. แล้วก็ต้องมีความเข้าใจในครบถ้วนในเรื่องการผลิตรถไฟแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีในเรื่องการออกแบบรถไฟด้วยครับ 그리고 그러니까 생산을 위한 기술뿐만 아니라 운영과 유지 보수를 위한 기술 자립도 반드시 필요하다. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราได้เข้าใจผิดก็คือตอนแรกเราเข้าใจว่าแค่ประกอบแล้วก็ผลิตได้ก็พอแต่จริงๆที่สำคัญมากกว่าก็คือเรื่อง operation ใช่ไหมครับเรื่องการบริหารจัดการแล้วก็การบำรุงรักษาด้วยครับ 그리고 향후 기술을 개발하기 위한 추후 별도로 연구 개발을 수행하는 것은 훨씬 더 많은 비용과 시간이 소요된다는 것을 알 수 있었습니다. แล้วก็ตอนแรกเราไม่ได้ทำการ R&D เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ปรากฏว่าทำ R&D นี่แหละเป็นวิธีที่เราจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในอนาคตได้ครับ 당초 한국은 먼저 기술을 도입하고 나중에 기술 도입 후에 그 기술을 바탕으로 독자적인 연구 개발을 수행하는 것으로 계획을 하였습니다. คือตอนแรกเราก็วางแผนว่าได้รับการถ่ายทอดก่อนแล้วก็ค่อยทำการ R&D ในภายหลัง 그렇지만 기술 도입을 받는 과정에서 우리는 이러한 문제점들을 일찍 깨달을 수 있었고 그 결과로 기술 도입 계약 이후에 2년 만에 2년 후에 독자적인 기술 개발을 병행해서 시행하는 것으로 정책을 변경을 하였습니다. ดังนั้นหลังจากเราได้รับการถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยผ่านมาแค่2ปีเองนะครับหลังจากการถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยผ่านมาแค่2ปีเกาหลีก็เริ่ม R&D แล้วนะครับเริ่มทำการ R&D เพราะว่าเห็นว่าถ้าเรา R&D ทำ R&D ยิ่งช้าเราก็จะยิ่งเปลืองค่าใช้จ่ายหลายอย่างครับ
그래서 기술 수입을 결정한 2년 후인 94년에 기술 수입을 결정을 했고 96년부터 독자적인 고철도 기술을 개발을 위한 연구에 착수를 했고 상용화까지 그래도 15년이라는 시간이 걸렸습니다. เพราะว่า2 ปีที่หลังจากทำการถ่ายทอดเรียบร้อยเลย2 ปีที่ผ่านมาก็ได้เจออุปสรรคหลายอย่างซึ่งถ้าเราจึงตระหนักว่าถ้าเราทำ R&D ตั้งแต่ตอนแรกเราอาจจะไม่ได้เปลืองค่าใช้จ่ายแล้วไม่ได้เปลืองเวลาในตรงนั้นแต่หลังจากเราเริ่มทำการ R&D เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็จะพยายามลงทุนทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายนะครับหลังจากนั้นใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีถึงจะสามารถให้บริการ KTX สัญชนนะครับเป็นรถไฟความเร็วสูงให้กับประชาชนทั่วไปได้แล้วครับ 구체적으로 말씀드리면 그 시제품 제작에 6년이 소요되었고 성능 안정화를 위한 시험 운전에 5년이 소요되었고 그 상용화를 위한 상용 모델 개발에 또 4년이 소요되었습니다. ซึ่ง4-5 ปีนี้ก็คือในการผลิตรถไฟแบบ prototype ใช้เวลา 6 ปีนะครับแล้วก็ในการทดลองใช้เวลาอีก 5 ปีครับแล้วสุดท้ายจนกว่าจะให้บริการกับประชาชนได้จริงๆก็ใช้เวลาอีก 4 ปีก็ใช้เวลาทั้งหมด 15 ปีครับ 개발을 끝내고 성능 시험 인증까지 완벽한 그 기술을 보유하는 데까지 11년이 걸렸는데 만약 우리가 고철도를 완전히 개통한 이후 우리는 그 2004년에 고철도를 개통을 했는데 만약 그때 연구 개발을 시작을 했다면은 우리는 어쩌면 지금까지도 우리 고유의 고철도 기술을 보유하지 못하고 있었을 수도 있습니다. แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้ทำ R&D หลังจาก2 ปีถ้าเราทำ R&D ช้ากว่าอย่างสมมุติเราค่อยทำ R&D หลังจากเราทำรางรถไฟสำหรับรถไฟความเร็วสูงเรียบร้อยแล้วตอนปี 2004 ถ้าเราเริ่ม R&D ในปีนั้นตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีรถไฟความเร็วสูงอะไรก็ได้ครับ 다음은 그 한국이 이러한 기술 이전의 경험으로부터 그 기술 자립을 하기 위한 1년의 연구 개발 과정들을 간략하게 말씀을 드리겠습니다. แล้วต่อไปนี้ก็คือเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับ R&D ที่เราได้ทำสำหรับการทำรถไฟความเร็วสูงครับ 연구 개발의 이제 필요성은 그 기술 이전을 기술 전수를 받으면서 느꼈는데요. 그 제작 기술에 그 한정된 기술 이전은 그 똑같은 수준의 기술을 복사는 할 수는 있지만 보다 나은 기술을 개발하는 것은 불가능하다는 것을 알았고요. เพราะว่า ความจำเป็นหรือเหตุผลที่จะทำการ R&D ก็คือถ้าเราจะ copy เทคโนโลยีก็ copy ได้ครับแต่ถึงเรา copy ได้เราไม่สามารถทำเทคโนโลยีที่ดีกว่านั้นได้ก็เลยเราต้องทำ R&D ครับ 그 코어 테크놀로지에 대한 설계나 해석, 시험 평가 등에 대한 실질적인 그 노하우, 그 숨겨진 노하우를 습득하는 데는 한계가 있었습니다. แล้วถ้าเราไม่ทำ R&D ใช่ไหมครับเราก็จะไม่สามารถถามในคำถามที่สำคัญเพราะว่าเรายังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ซึ่งหมายถึงว่าเราก็มีขีดจำกัดในการได้รับการถ่ายทอดพวกเทคโนโลยีแบบที่สำคัญจริงๆครับ 이러한 이유 등으로 인해 독자적인 연구 개발을 수행을 하였고요. เราจึงหลังจากทำการถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยตระหนักในเรื่องนี้เราก็เลยพยายามจะรีบทำ R&D หลังจากการถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยครับ 첫 번째 연구 개발이 아까도 말씀드렸지만 HSR 350X라는 한국형 고속철도를 국내 기술로 개발을 11년 만에 시제차는 6년, 시험평가 5년 해서 11년 만에 완벽하게 개발하는 성과를 이뤄냈습니다. ดังนั้นผลงานเรื่องรถไฟความเร็วสูงอันแรกก็คือรุ่น HSR 350X นะครับก็คือเป็นรถไฟความเร็วสูงถึงความเร็ว350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 이 기술은 기존의 그 프랑스에서 도입한 떼제베 열차보다는 개선된 성능을 가졌는데요. 예를 들면 그
차량 전두부 앞부분의 형상을 개량을 하였고, 그다음에 차체, 그러니까 철로 이루어진 차체를